ฮ้ยพวกมึงวันนี้กินอะไรกันดีวะเหมือนเดิมอ่ะเดิมอีกแล้วเหรอโอ้โหนี่มึงออกจากบ้านมึงไม่เอาสมองมาบ้างหรอวะไอ้น้ำมันจะเอามันได้ยังไงมันไม่มีสมองไม่มีบ้านแกสีแก้วก็กูเห็นมึงพูดเหมือนเดิมกูก็คิดว่ามึงกินอย่างอื่นไม่เป็นเลยอะไรวะเหมือนเดิมมันก็ดีอยู่แล้วปะจะเปลี่ยนทำไมจริงไหมวุฒจริงดิคะ หรือว่าน้ำควรเปลี่ยนอะไรดีอะโอ้ยไม่เอานะไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมก็ดีที่สุดแล้วนะเขาอะตามใจตัวเองทุกอย่างเลยนะเอางี้งั้นร้านเดิมเมนูเดิมโอเคนะตามนี้นะไปเลยเหม็นความรักคู่นี้ว่ะจะรักกันหวานเวอร์เป็นไงทำไมอิจฉาดิแฟนตัวเองไม่ดีเหมือนแฟนเขานี่โธ่จริงไหมไอชินเฮ้ยจะเสียงดังทำไมวะมีอะไรเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยมึงเนี่ยอยู่นี่มือลอยเนี่ยอะไรวะอยู่ดีๆมันก็วงแตกซะงั้นเลยงงนั่นดิยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่มึงสังเกตหน้าไอชินกับไอ้ฝ้ายปะแม่งวันนี้แม่งตึงใส่กันทั้งวันเลยว่ะใช่หรือว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าวะโรคซึมเศร้ามันติดต่อกันทางน้ำลายที่ไหนล่ะไอ้บ้าหรือว่าอะไรมันเลิกกันวะได้ยังไงมึงมันรักกันมากพอมึงหยุดเพ้อเจ้อแป๊บนึงนะตั้งสติถามน้ำดีกว่าก็มันอร่อยนี่อะไรอีกอะทำไมต้องมานั่งกินร้านขนมมันกินร้านเดิมไม่ดีกว่าหรอไม่เห็นแล้วนะว่าเพื่อนเขาซีเรียสกันอะนั่งกินอยู่ได้มุดไม่เห็นจะว่าน้ำเลยไม่กล้าว่ามึงไหมล่ะไม่ว่าแต่ว่าเฮ้ยมันก็น่าเป็นห่วงไอชินกับไอไฟเหมือนกันนะไม่เป็นห่วงน้ำบ้างหรอน้ำก็หิวนะหิวมากด้วยโอ้หิวอันนี้นะขนมนะเดี๋ยวเขาป้อนนะคำใหญ่ๆเลยนะโอ้ยน่ารักที่สุดเลยชินไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลยแล้วชินสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงเหรอคะพอเถอะชินมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยถ้าจะมาคุยเรื่องนี้กันตอนเนี้ยชินก็รู้สึกไม่ดีมากๆกับป้ายชินไม่ได้อยากให้มันรู้สึกแบบนี้แต่ชินอยากให้เราอยากให้อะไรอ่ะชินอยากได้อะไรจากไฟอีกอ่ะไฟให้ชินได้ทุกอย่างอ่ะชินบอกไฟสิชินบอกดิจริงๆนะฝ้ายจริงแล้วไฟขออะไรชินมาได้ไหมอ่ะได้ฝ้ายอยากขออะไรจากชินนะฝ้ายบอกมาสิไฟแค่อยากให้ชินคิดถึงหัวใจไฟบ้างว่าหัวใจไฟมันก็เจ็บปวดเหมือนกันอ่ะมันคือก้อนเลือดก้อนเนื้อที่มันรู้สึกเจ็บแต่ที่ทำมันกลับเหมือนอินเหมือนปูนอ่ะที่ชินทำปลาอะไรใส่มันก็ได้ชินสงสารฝ้ายบ้างเหอะชินอยากให้ฝ้ายเลิกกับชินฝ้ายก็เลิกชินอยากให้ฝ้ายคบเหมือนเป็นแฟนกับชินฝ้ายก็ทำแล้วชินจะเอาอะไรจากฝ้ายอีกอะอยากได้อะไรจากฝ้ายอีกอะ
ต้องเขาเห็นกันตัว ฝ้ายฝ้ายฝ้ายชินขอโทษฝ้ายขอโทษที่ชินเป็นแบบนี้ แต่ฝ้ายรู้ไหม ถ้าชินเลือกได้ ชินก็ไม่อยากเป็นแบบนี้หรอกฝ้ายรู้ใช่ไหมถ้าชินเลือกได้ชินก็จะไม่เป็นหรอก โอ๊ยเรื่องขนาดนี้แล้วนี่จะกินอีก เฮ้ย มันยังไงกัน ตกลงมันยังไงกันแน่วะ เฮ้ย ฉันงงกับโลกใบนี้จังเลยเว้ย สรุปว่า พวกมึง กูไม่ได้จะบอกว่า กูเป็นเกย์ ฮะ มึงเป็นเกย์ เอ้า เฮ้ย ฮะ เฮ้ยน้ำ เป็นไรวะ น้ำเป็นไรวะ น้ำ น้ำ เป็นอะไร จะเป็นลมอีก โอ้ แก้วมึงทำอะไรมาเนี่ย กูไม่ได้ทำอะไร น้ำ เฮ้ยไหวเปล่าน้ำ เฮ้ยไหวเปล่า เต็ง น้ำ เต็งตื่น น้ำ เต็งตื่น ทุกคน คือฉันต้องขอโทษด้วยนะเว้ยที่ต้องทำให้พวกแกเป็นห่วงกันอะตอนแรกฉันก็รับไม่ได้หรอก แต่ว่าตอนเนี้ยฉันเข้าใจแล้ว